จ๊ะเอ๋มาดูการออกแบบขนมคุกกี้เท่ๆกันดีกว่ารายการฟินปากขอเสนอรูปแบบการทำขนมปังคุกกี้5ชนิดที่ใช้ได้กันทุกโอกาสคุณสามารถทำขนมปังกรอบที่ละลายในปากเหล่านี้ได้ด้วย5วิธีง่ายๆโดยใช้แป้งคุกกี้และส่วนผสมแป้งกับช็อกโกแลตมาเริ่มกันเลยดีกว่า
มาทำให้ของว่างยามเย็นของคุณดูมีสีสันและหรูหราด้วยคุกกี้รอยัลไอซิ่งผลไม้ในรูปของสตรอเบอรี่ส้มและสับปะรดรายการฟินปากจะแสดงให้คุณดูว่าเราสามารถทำขนมสวยๆพวกนี้ได้อย่างรวดเร็วมาเริ่มกันเลย ไม่มีคำว่าล้าสมัยสำหรับคุกกี้ที่ดูสวยงามเรามาเปลี่ยนคุกกี้ธรรมดาให้กลายเป็นคุกกี้กาแล็กซี่ที่มีสีสันสวยงามด้วยการใช้ไข่ขาวน้ำตาลไอซิ่งน้ำมะนาวเลมอนกลิ่นวานิลาและสีอาหารต่างๆรายการฟินปากจะแสดงวิธีให้คุณดูมาเริ่มกันเลย
เรามาใส่ใจกับขั้นตอนง่ายๆในการทำคุกกี้สวยๆและเค้กครีมรูปหัวใจกันเพียงใช้คุกกี้เมอแรงมาการองและครีมเนยเท่านั้นรายการฟินปากก็จะช่วยให้คุณอบขนมที่สุดแสนสมบูรณ์แบบนี้ให้คนที่คุณรักได้มาเริ่มทำกันเลย